การเล่นเพลงอัศวินน้ำตานะครับสำหรับอินโทรเริ่มแรกนะครับจะมีคอร์ด G นะครับผม B minor นะครับผม E minor D นะครับผมแล้วก็คอร์ด C B minor นะครับผม A minor นะครับแล้วก็มา D นะครับผม D ก็ลง D นะครับเริ่มร้องได้เลยครับเรื่องใดก็ทราบก็ว่าอ้างว่าเจ้าของเก่งหลายสำหรับการเกาง่ายๆครับให้ดีดขึ้นนะครับ2ครั้งนะครับผมเรื่องใดก็ทราบลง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 อย่างนี้ก็ได้นะครับผมการตีคอร์ดตรงนี้จะใช้เป็นจังหวะครึ่งห้องนะครับผม
เพิ่นก็ว่าเจ้าของเก่งหลายนะครับเป็นจังหวะลงลงขึ้นลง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 แล้วทิมไปได้น้ำให้สมบองตรงนี้จะเป็นจังหวะเต็มห้องนะครับผมมือนี้ถือเขาทิมไปได้น้ำให้สมบองเต็มห้องนะครับผมเต็มห้องจะเป็นจังหวะลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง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 ปาดสวิตผู้กันกาเกิดมาบ่ยอมไผมือนี่เสียใจห้องให้บ่เป็นทางตรงนี้นะครับจะเป็นจังหวะครึ่งห้องนะครับผมเป็นจังหวะลงลงลงขึ้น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 ลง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 ขึ้นลงครับผมส่วนมากท่านฮุกนะครับจะเป็นจังหวะครึ่งห้องนะครับผมก็ง่ายๆนะครับเพลงนี้ก็ใช้แค่2จังหวะคือเป็นจังหวะครึ่งห้องกับเต็มห้องเหมือนเดิมนะครับยังไงก็ลองฝึกเล่นนะช้าๆดูก่อนนะครับผมสำหรับมือใหม่นะครับ